กันนะคะจากทางด้านนี้ค่ะเห็นไหมคะว่าจะมีของตกแต่งทางด้านหลังแล้วก็มีต้นคริสต์มาสมีไฟนี่ค่ะว้าวมันคือสร้อยลงมาไม่ใช่ค่ะมันคือของตกแต่งต้นคริสต์ แค่ มาส นี้ครับต่อกัน นี่จิกนี่เราก็ต้องต่อนะคะ มีของตกแต่งอะไรบ้าง ของตกแต่งก็มีหลายอย่างเลยเชิญดูเลยค่ะ ไหนอ่ะมันคือ อันนี้มันคือลูกบอลก็ดาวแล้วก็มีเขียนมีเขียน ตกแต่งบนต้นไม้เนี่ย ใช่ค่ะ คริสต์มาสเลยแล้วนี่อะไรกระดิ่ง กระดิ่งพิ้งพิ้งอันนี้ยากมาก ทำไมดอกไม้แดงมันเป็นซ่อนอยู่ข้างใน มันไม่ใช่ดอกไม้ค่ะเก็บหิมะ เกล็ดหิมะแดงหิมะนี่เราต้องไปดูของจริงที่ไหน ญี่ปุ่นไม่เคยฟังมาเป็น ยุโรป ยุโรป ประเทศไทยมีไหม ไม่มี ทำไมอ่ะ ดูสิค่ะ ก็เห็นอยู่ในห้างก็มีไม่ใช่เหรอ อันนั้นมันคืออันบอม เฮ้ยแต่มันเย็นจริงๆนะเย็นเจี๊ยบเลยนะ ก็มันเป็นเพีย เรา ง เล่นสเก็ตเล่นสเก็ตเล่นไอ้สเก็ตในห้างเห็นเต็มเลย พอเก็ตคิดติดว้าวแล้วค่ะนี่คือของขวัญที่จะไปเอาจับฉลากที่โรงเรียนค่ะ อะไรกล่อง แป๊บเดียวมาเป็นกวางเลนเดียวเลยเห็นไหมแป๊บเดียว ใส่ไปในกล่องแล้ว เราก็จะมาทำการห่อนะครับแล้วห่อต้องจับระยะหัวกับทับ ไม่มีเลย ลงเป็นสามเหลี่ยมอันนี้พี่เห็ ชัวร์แหละแต่ง แอบ ของ คิดว่า อีกทีนะครับ เราก็เฉียงมาทางนี้ไม่ใช่คนต่างประเทศด้วย ร้อยแล้ว นี่เก็บไว้นะ ก็พอไล่นะก็ไม่เคยอ่ะเนาะไม่เคย มาเกลลองเปิดไฟสิ เนี่ย เปิดแล้วลองปิดสิเปิดปิดยังไง นี่ของเราค่ะเอาสีนี้กัน โอเคอ่ะเรียบร้อยสำหรับการเตรียมงานปีใหม่บ๊ายบายลาไปก่อนอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ หลังคลิปขอหนึ่งยิ้ม หลังชมคลิปได้วยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ให้ยิ้ม ถ้าใครไม่ชอบให้เบรกค่ะ บ๊ายบาย จ้า สวัสดี
อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยเนาะเงินเดือนไม่ค่อยมีเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะไปดูต้นคริสต์มาสตอนกลางคืนกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหนแทนพาราเดนแทนเสร็จแล้วจ้า นี่นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ก็มีไฟนะคะ ติดไฟมันก็จะจืดๆวางไฟมันก็จะสว่างทั่วบ้านเลยค่ะ แล้วก็จะมีดาวค่ะ ดาวนี่มี2 อันเลยนะคะนี่ดาวนี้สีสวย ดาวสวย แล้วก็นี่เอาดาวสีแดงออกค่ะ ก็จะสวยมากเลย ว้าว มันพร้อมกัน ไม่ต้องออกหรอกครับ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะแขวนให้ดูนะคะไม่เหลือเรามาก่อนที่เรา We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Go.